สวัสดีครับผมแมนอดิศักดิ์โชนอกนะครับผมและนี่ก็คือช่องซูเปอร์แมนชาแนลนะครับวันนี้เราก็อยู่กันที่บุรีรัมย์คัสเซิลครับวันนี้เราก็มาถ่ายรูปกันนะครับผมแล้วก็วันนี้เรามีนางแบบมาด้วยนะครับผมนี่ครับสวัสดีค่ะนี่ครับอันนี้ชื่อน้องแอนนะครับผมวันนี้เราก็ให้น้องแอนมาเป็นนางแบบของเราโลเคชั่นก็จะเป็นในโซนของบุรีรัมย์คัสเซิลนะครับยังไงก็เดี๋ยวลองไปดูกันเลยป่ะ
ครับวันนี้ก็ถ่ายรูปเรียบร้อยหมดแล้วนะครับผมก็มีวิดีโอด้วยยังไงก็ฝากเพื่อนๆเข้าไปกดติดตามทางเพจ Facebook Superman นะครับผมแล้วก็ทางช่องทางของ YouTube ช่อง Superman Channel นะครับผมสุดท้ายนี้ก็ขอบคุณน้องแอนนะครับผมวันนี้มาเป็นนางแบบของเราเดี๋ยวต่อไปก็รอติดตามชมนะครับว่าคลิปต่อไปเราจะไปทำอะไรกันต่อนะครับผมสวัสดีครับ ค่ะ